เรียนรู้จากจิตปัญญาธรรมการปฏิบัติจิตบำเพ็ญสมณธรรมดำรงเพศบรรพชิตการใช้สอยเครื่องนุ่งห่มของพระสงฆ์มีเพียงผ้า3 ผืนสบงผ้านุ่งจีวรผ้าครองห่อกายสังคติผ้าห่มนอกนั้นเป็นอดิเรกจีวรพระภิกษุจำต้องรักษาผ้าครองทั้ง3 ผืนให้เคร่งครัดดุจรักษาชีวิตของตนผ้าครองทั้ง3 ผืนนั้นจะกี่ปีก็ต้องรักษาให้อยู่กับตนตลอดเวลาและเป็นสิ่งสำคัญแห่งศีลวินัยของพระสงฆ์พึงควรถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดภิกษุอยู่ปราศจากไตรจีวรแม้คืนหนึ่งต้องนิสสักคีปาจิตติเว้นไว้แต่ได้สมมุติภิกษุอยู่ปราศจากไตรจีวรคือผ้า3 ผืนที่นุ่งบัวชวันนั้นสบงจีวรสังคดิอยู่ปราศจากแม้คืนแรกผ้านั้นเป็นนิสสักคีพระเป็นปาจิตติเว้นไว้แต่ได้สมมุติอย่างไรในพระวินัยปิฎกอธิบายไว้หลายประเด็นเช่นในอาวาสวัดนี้เราอยู่องค์เดียวเราอธิษฐานเอาหมดทั้งบริเวณวัดเป็นที่เก็บไว้เครื่องบริขารนั้นเราจะไปเดินจงกรมนั่งภาวนาอยู่สถานที่ใดวันยันคืนรุ่งได้ทุกระยะเมื่ออธิษฐานแล้วไปเดินจงกรมหรือนั่งภาวนาที่ใดก็ได้จนมืดจนแจ้งอยู่ที่ใดก็ได้ไม่ปรับโทษนี่หมายถึงเราอยู่องค์เดียวถ้าอยู่หลายองค์ต้องอธิษฐานใช้เฉพาะกุฏิที่อยู่ของตนเท่านั้นอิมังกุติยังสังฆติงอุตราสังขังอันตรวาสกังอธิษฐามิข้าพเจ้าอธิษฐานกุฏินี้เป็นที่อยู่อาศัยเจริญสมณธรรมและเป็นที่ไว้เครื่องบริขารทั้ง3 ผืนนี้หากผ้าจีวรขาดหรือไฟไหม้ไฟตกไปไหม้ขาดเป็นรูขนาดหัวไม้ขีดไฟเท่านั้นต้องรีบประชุนให้เรียบร้อยอย่าให้ล่วงราตรีถ้าล่วงราตรีผ้านั้นเป็นนิสสคีพระเป็นปาจิตติการดำรงสมณเพศบรรพชิตของหลวงพ่อสายทองเตชะธโมปฏิบัติอยู่ในป่าขุนเขามานานปีจึงทำให้ผ้าไตรขาดชำรุดไปบ้างพอดีมีญาติโยมนำจักรเย็บผ้ามาถวายด้วยความที่ไม่มีพื้นฐานจากทางโลกมาก่อนเลยในด้านเย็บปักถักร้อยได้รับการถวายเครื่องจักรมาแต่ไม่รู้ถึงวิธีการร้อยเส้นได้สนเข้มเย็บจักจะทำอย่างไรจะนำผ้าเข้าสอดแบบใดถีบเย็บจักแบบใดๆนั้นหลวงพ่อสายทองไม่เคยรู้มาก่อนเลยในชีวิตพอดีวันนั้นหลวงพ่อสายทองคิดอยากเย็บผ้าให้เป็นเพราะต้องการเย็บผ้าไตรจีวรที่อยู่ในสภาพชำรุดขาดเสียหายให้อยู่ในสภาพปกติแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าหลวงพ่อสายทองนั้นเย็บจักไม่เป็นไม่รู้ว่าการสนดายไปตามจุดต่างๆในเครื่องจักรจะต้องทำอย่างไรไม่รู้วิธีการเย็บจักรใดๆทั้งสิ้นเมื่อต้องการเย็บจักรแต่ไม่รู้วิธีการทำอย่างไรปัญหาเกิดขึ้นจำต้องอาศัยปัญญาค่ำคืนนั้นหลวงพ่อสายทองเตชะธโมจึงได้เข้าที่นั่งสมาธิกำหนดจิตพิจารณาไปที่เครื่องจักรเย็บผ้าอำนาจทำปัญญาได้แสดงบอกวิธีให้ทราบด้วยการนำด้ายสนเข้าปลายเข็มแล้วนำเส้นได้ร้อยเข้าจุดนั้นเกาะเข้าจุดนี้ปัญญาธรรมสอนให้หลวงพ่อสายทองทราบจนเข้าใจถึงวิธีใช้เครื่องจักรเย็บผ้าขณะนั่งสมาธิพิจารณาด้วยธรรมปัญญาสอนอบรมจิตหรือเรียกในทางธรรมปัญญาผู้รู้อบรมจิตจนเข้าใจในวิธีปฏิบัติชัดเจนจนรุ่งเช้าเสร็จภารกิจต่างๆแล้วหลวงพ่อสายทองจึงได้นำเครื่องจักรเย็บผ้าหลังนั้นออกมาแล้วจึงทดลองใส่เส้นได้ตามขั้นตอนวิธีที่ได้ทราบจากความรู้ในการเข้าสมาธิพิจารณาถึงการใช้เครื่องจักรเย็บผ้าปรากฏว่าหลวงพ่อสายทองสามารถใช้เครื่องจักรเย็บผ้าแบบถีบเย็บผ้าไตรจีวรได้อย่างน่าอัศจรรย์นี่คือเหตุที่มาของการน้อมนำอำนาจแห่งศีลสมาธิปัญญาที่หลวงพ่อสายทองได้ปฏิบัตินำมาเป็นแนวสงเคราะห์เมตตาช่วยเหลือผู้คนในด้านเศรษฐกิจสัมพันธ์เป็นประจำเมื่อญาติโยมท่านใดมีปัญหาเดือดร้อนในธุรกิจการงานด้วยจริตการเดินจงกรมเป็นประจำเมื่อจิตท่านรวมก็จะพิจารณาและแผ่เมตตาช่วยเหลือญาติโยมได้เป็นจำนวนมากครั้นยังไม่สำเร็จผลและฝ่ายญาติโยมก็พยายามเรียนแจ้งให้ท่านทราบตลอดเวลาจนหลายๆกิจกรรมที่ล้มไม่เจริญรุ่งเรืองกลับเจริญงอกงามขึ้นมาตามลำดับมีผู้เฒ่าท่านหนึ่งเป็นหมอจับเส้นถวายแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านต่างๆมามากมายพอดีได้มีโอกาสถวายการบีบนวดเส้นในร่างกายแด่หลวงพ่อสายทองเมื่อมือได้สัมผัสถูกเส้นในร่างกายหลวงพ่อสายทองทำให้หมอจับเส้นท่านนี้ถึงกับตกใจเมื่อจู่ๆเหมือนกับมีพลังงานความร้อนบางอย่างพุ่งออกมาจากร่างกายสัมผัสได้ถึงแปลกอัศจรรย์เพราะอำนาจการสงเคราะห์โลกด้วยอำนาจพลังของศีลสมาธิปัญญาของหลวงพ่อสายทองที่ท่านนำมาสงเคราะห์มวลชนซึ่งผลที่ได้จากการบำเพ็ญสมาธิธรรมอุกฤษเสร็จเช่นนี้เนี่ยจึงเป็นอานิสงส์
ผลนั้นเกิดจากการประพฤติปฏิบัติที่อาจหาญแกล้วกล้าสละเป็นสละตายไม่เสียดายชีวิตทำให้หลวงพ่อสายทองมีพลังอำนาจจิตพิเศษจิตทรงอารมณ์ดานจนเกิดเป็นญาณรู้เห็นสิ่งต่างๆได้อย่างอัศจรรย์หรือในทางปริยัติบัญญัติเรียกกันว่าได้อภิญญาแม้กระนั้นอภิญญาที่ 6 คือการสิ้นอาสวะกิเลสหลวงพ่อสายทองยังคงมุ่งมั่นจะให้สำเร็จในชาตินี้เทวดาขอร้องการพบปะสนทนาพูดคุยกับเหล่าเทวดามีทั้งภพภูมิแถบภูเขาลูกใกล้ๆวัดเทพเทวดาบางตนก็เหาะมาทางอากาศจากทางภูเขาลูกอื่นในคราวนั้นได้มีเทวดาเดินทางมาจากวัดถ้ำม้อจังหวัดชัยภูมิได้เดินทางมากราบนมัสการหลวงพ่อสายทองที่วัดป่าห้วยกุงเมื่อสนทนาพูดคุยกันจนเป็นที่พอสมควรแก่รสแก่ธรรมแล้วเทวดากลุ่มนั้นจึงได้กราบเรียนบอกให้หลวงพ่อสายทองทราบพระอาจารย์ช่วยไปบอกท่านเจ้าอาวาสที่วัดให้ด้วยนะตรงบริเวณพระประธานหน้าถ้ำอย่าให้ท่านสร้างห้องน้ำด้านหน้าเลยนะเพราะมันขวางเส้นทางของเหล่าเทวดาที่พากันเดินทางมากราบพระพุทธรูปพระประธานสมัยนั้นซึ่งหากเดินขึ้นบนถ้ำหมอก่อนถึงบริเวณหน้าผาหน้าถ้ำบริเวณที่ประดิษฐานพระประธานจะมีห้องน้ำสำหรับพระเนรและญาติโยมอยู่ข้างล่างห่างไปประมาณ20ขั้นบันไดมีห้องน้ำประมาณ3ห้องพอดูแล้วเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรต่อการสัญจรของเทวดาและมองดูไม่สวยงามตาแก่ผู้ทัศนาบรรยากาศรอบๆหน้าผาที่มองลงมาจากหน้าพระประธานจึงนับได้ว่าเหล่าเทพเทวดาก็มีความรู้ด้านฮวงจุ้ยอยู่ไม่น้อยและได้มาเรียนบอกหลวงพ่อสายทองเพื่อช่วยแจ้งบอกสหมิกธรรมด้วยเหตุอันจะเป็นสิริมงคลแก่ผู้อาศัยเทวดาผู้เป็นใหญ่นมัสการเนี่ยการบำเพ็ญสมณธรรมณเขื่อนห้วยกุงการบำเพ็ญเพียรจิตภาวนาหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมดำเนินไปด้วยความดูดดื่มในอัตในธรรมผู้คนไม่ค่อยมารบกวนการบำเพ็ญสมาธิธรรมการพิจารณาสภาวะธรรมที่เกี่ยวกับจิตของตนสภาวะธรรมแวดล้อมภายนอกที่มาเกี่ยวข้องทั้งเบื้องบนเบื้องล่างที่แวะเวียนเข้ามาสนทนาธรรมทั้งเทพเทวดาพญานาคภูมิวิญญาณจากสถานที่ต่างๆท่านก็เมตตาโปรดแสดงอัตแสดงธรรมตามสถานะภพภูมิแห่งผู้มาเยือนต่างเข้าใจในหลักธรรมตามสมควรแห่งสถานะภพภูมิที่ตนกำเนิดด้วยกรรมสร้างสรรค์บันดาลให้เป็นไปตามธรรมชาติทั้งกลางวันกลางคืนอิ่มเอิบเพลิดเพลินเจริญธรรมในช่วงปีพ.ศ. 2542 ถึง 2543 ทางท่านพระอาจารย์แสงทองวัดป่าธมนางามอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีในขณะนั้นได้พาเหล่าพระภิกษุไปกราบคารวะขอขมากรรมกับครูบาอาจารย์ในช่วงเข้าพรรษาและได้เดินทางสู่วัดป่าห้วยกุงภายหลังได้ทำพิธีขมากรรมต่อกันแล้วหลวงพ่อสายทองได้สอบถามพระอาจารย์แสงทองพร้อมเล่าเรื่องเมื่อคืนที่มีเหล่าเทวดาตนหนึ่งลงมาสนทนาธรรมกับท่านซึ่งเป็นหัวหน้าเทวดาได้มาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อสายทองเป็นเวลาพอสมควรจึงขอกราบลาและได้ฝากบอกชื่อของตนให้หลวงพ่อสายทองทราบกระผมเป็นเทวดาชื่อขออภัยผู้เขียนจำไม่ได้เป็นหัวหน้าเทวดาหากพระอาจารย์ไม่เชื่อหรืออยากรู้ว่าเป็นจริงไหมให้ไปหาตรวจสอบดูได้ในบทสวดมนต์มหาสมัยสูตรนี้ก็มีชื่อผมรวมอยู่ด้วยมีการกล่าวถึงผมอยู่ด้วยหลวงพ่อสายทองท่านไม่ค่อยได้ท่องบทมนต์มหาสมัยพระสูตรนี้เท่าใดจึงไม่แน่ใจว่าชื่อของเทวดาตนนี้มีในบทสวดมนต์หรือไม่จึงได้ถามพระอาจารย์แสงทองผู้ชำนาญในบทพระปาติโมกข์บทสวดมนต์ต่างๆเป็นยิ่งนักจึงได้กล่าวตอบหลวงพ่อสายทองมีอยู่ครับจึงเป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ที่เทวดาผู้เป็นใหญ่ที่มีการกล่าวถึงไว้ในบทสวดมนต์ได้เข้ามากราบเรียนให้หลวงพ่อสายทองรับทราบความจริงเทวดาที่มีตัวตนจริงในบทสวดมนต์มหาสมัยสูตร